สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะนิมมีเมนูชื่อพุดดิ้งหัวใจค่ะก็คือเราเอาการประยุกต์พุดดิ้งธรรมดาค่ะทำมาเป็นรูปหัวใจนะคะเมนูนี้มีส่วนผสมไม่กี่อย่างค่ะทำง่ายมากเลยนะคะแล้วก็สามารถนำไปให้กับคนที่คุณรักในวันวาเลนไทน์ก็ได้นะคะถ้าเกิดพร้อมแล้วค่ะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูพุดดิ้งหัวใจค่ะเจลาตินแบบแผ่นนมข้นหวานน้ำเย็นผงเยลลี่รสสตรอเบอรี่ค่ะน้ำร้อนพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำเมนูพุดดิ้งหัวใจกันเลยนะคะเมนูนี้แบบง่ายมากๆเลยค่ะอันดับแรกนะคะก็นำแผ่นเจลาตินค่ะใส่ในน้ำเย็นนะคะนิมก็นำแผ่นมาตัดเพื่อให้แบบมันแช่ง่ายขึ้นนะคะเวลาแช่เราก็ใส่ทีละแผ่นด้วยโอเคนะคะน้ำต้องยังเย็นเสมอนะคะเพื่อให้มันละลายง่ายนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็พักทิ้งไว้จนแผ่นเจลาตินละลายแล้วเดี๋ยวเรานำมาผสมกับตัวนมข้นค่ะแล้วตอนนี้นะคะเจลาตินก็นิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าจะสังเกตว่าเขายังไม่ละลายนะคะเราก็เลยต้องนำเข้าไปในไมโครเวฟเพื่อให้ละลายเข้ากันดีค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะตอนนี้นะคะก็เจลาตินละลายเรียบร้อยแล้วจะสังเกตได้ว่าไม่มีชิ้นเนื้อของเจลาตินเลยนะคะจากนั้นค่ะง่ายๆเลยก็นำนมข้นหวานที่เราเตรียมไว้ค่ะเทใส่ลงไปนะคะทั้งหมดเลยนะคะนี่ถ้าเกิดใครชอบทานแบบความหอมมันของนมข้นหวานรับรองว่าสูตรนี้ต้องชอบแน่ๆเลยค่ะเทลงไปจนหมดค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนจนเขาละลายนะคะก็จะเป็นสีขุ่นๆนิดนึงเหมือนพุดดิ้งอะค่ะโอเคตอนนี้ก็เริ่มละลายเข้ากันดีแล้วนะคะจะสังเกตว่าสีเขาก็จะมีความข้นขึ้นนะคะแล้วก็ไม่แยกเป็น2สีแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะโอเคเนี่ยค่ะประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เทลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะก็แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้ถ้วยขนาดไหนนะคะวันนี้นิมก็เตรียมเป็นถ้วยฟอยล์บางทีอาจจะแบบทำขายก็ได้นะคะก็เทใส่ลงไปแล้วก็ตักลงไปจนเต็มถ้วยนะคะเพื่อให้ดูสวยงามเรียบร้อยนะคะแล้วก็พักไว้ลองสังเกตดูว่าห้ามมีฟองอากาศจุดๆอยู่ตรงถ้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นพอเวลาเขาเซตตัวมันจะเหมือนมีฟองๆอยู่ไม่สวยงามนะคะนี่ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่เราก็แค่เหมือนเอาไม้จิ้มฟันเจาะรูก็ได้ค่ะจิ้มฟองอากาศเขย่าเขาก็ได้ค่ะหรือใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มก็ได้โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนิมไปทำต่อให้เสร็จนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเข้าตู้เย็นนะคะช่องธรรมดาจนเสร็จตัวส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงเลยค่ะเดี๋ยวกลับมาดูตอนเสร็จกันค่ะและนี่นะคะก็เป็นในส่วนของพุดดิ้งค่ะที่เราแช่ไว้ประมาณ1 ชั่วโมงในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะนิมแนะนำว่าพยายามอย่าแช่ในช่องแข็งไม่งั้นตัวหน้ามันจะเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วมันจะดูไม่สวยนะคะสิ่งที่เรามีอีก2 อย่างที่เราต้องมีคือหัวใจค่ะแล้วแต่เลยว่าจะใจเล็กหรือใจใหญ่นะนี่ก็นำมาเป็นคัตเตอร์ตัดตัวพุดดิ้งตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเริ่มตัดเลยอันแรกก่อนนะคะตัดไม่ตรงก็เป็นใจเบี้ยวนะคะพยายามตัดตรงๆกดลงไปตรงๆได้เลยนะคะก็จะหนึบนิดนึงโอเคแล้วก็ดึงเขาออกมาค่ะจะมีความยากตรงตอนดึงนี่แหละค่ะนะคะก็เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้เราจะมาเทเขาออกอีกทีนึงนะคะโอเค
ค่ะพอออกมาแล้วก็คว่ำเขาออกมานะคะก็จะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะโอเค1อันนะคะก็ถ้าตัวหัวใจข้างบนมันดูไม่สวยเดี๋ยวเราจะมาปรับอีกทีนึงก่อนที่จะใส่เจลลี่ทับลงไปเพื่อได้ความสวยงามนะคะอย่างนี้ขอบๆอย่างเงี้ยแล้วก็กดลงไปได้นะคะมือนิ่มล้างเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องตกใจโอเคก็อีกอันนึงนะคะเราจะเป็นใจใหญ่ค่ะก็กดลงไปเหมือนกันเลยตรงกลางนะคะกดลงไปตรงๆนะคะก็ขยับเขานิดนึงโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเอาออกเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ใจอีก1ดวงค่ะก็เก็บไว้จริงๆอันนี้ก็ไว้ทานได้นะคะไม่ต้องทิ้งเป็นหัวใจเหมือนกันนะคะหลังจากนี้ค่ะก็จะพักเข้าตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่รอให้เขาเหมือนเซตตัวในตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะเราจะมาทำเป็นเจลลี่สีแดงกันเพื่อเอามาใส่ด้านในค่ะเดี๋ยวกลับมาดูค่ะคราวนี้นะคะเราก็มาเริ่มทำในส่วนของเจลลี่รูปหัวใจกันค่ะอันดับแรกนะคะก็ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะใส่ลงไปจนหมดเลยนะคะถ้าเกิดอยากให้ต้มเร็วๆเราก็สามารถอุ่นน้ำร้อนในไมโครเวฟสักนิดนึงก่อนก็ได้นะคะจากนั้นค่ะก็ผงเจลลี่สำเร็จรูปค่ะอันนี้ก็มีขายตามห้างทั่วไปเลยนะคะเราเลือกใช้เป็นสีแดงให้เข้ากับวันวาเลนไทน์นะคะจากนั้นค่ะก็คนให้ผงเจลลี่ค่ะละลายตัวให้เข้ากันกับน้ำร้อนนั่นเองนะคะคนไปเรื่อยๆจนเขาละลายค่ะตัวนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะเราดูแค่ในส่วนของน้ำตาลกับผงให้ละลายเข้ากันแค่นั้นเองค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็ละลายเข้ากันดีเรียบร้อยมากๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของตัวเจลลี่สตรอเบอรี่นะคะจากนั้นค่ะเราก็จะให้เขาอุ่นๆนิดนึงค่ะแล้วก็เทลงไปในถ้วยที่เราเตรียมพุดดิ้งไว้ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็หยอดไปทั้ง2อันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนที่มันจะเซตตัวแข็งอะค่ะถ้าเกิดมีส่วนเลอะตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ตัวทิชชู่ซับออกได้นะคะไม่เป็นไรแล้วก็เราจะแช่ไว้นะคะในช่องตู้เย็นนะคะช่องธรรมดาค่ะประมาณ10นาทีหรือว่าลองเขย่าดูจนเขาเซตตัวค่ะและนี่นะคะก็เป็นในส่วนของพุดดิ้งหัวใจค่ะที่แช่ตู้เย็นเรียบร้อยตอนนี้เซตตัวสวยงามนะคะเดี๋ยวยังจะจัดจานเลยแล้วกันนะคะพร้อมเสิร์ฟความรักนี่เลย3อันสวยๆนะคะก็ทำไม่ยากค่ะแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้เมนูเก๋ๆหวานๆสวยๆแล้วก็แถมอร่อยแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิ่มลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย